7คือปกติครับ 제가 이제 6.0이 넘는다는 거예요. แต่ผมเกิน 6.0 ครับ 관리하지 않으면 เขาบอกว่าถ้าไม่ดูแล 얼마 몇 년 못 가서 당뇨병이 걸릴 겁니다. ไปได้ไม่นานแล้วคุณจะเป็นโรคเบาหวาน 이 당뇨병의 증상이 주로 세 가지가 있는데 คือจะมีอาการ 3 อย่างของคนเป็นโรคเบาหวานเขาบอกครับ 물을 많이 마시게 돼요. 당뇨병에 걸리면. คือคนที่เป็นโรคเบาหวานจะดื่มน้ำเยอะเลยครับ 아니면 두 번째는 소변을 자주 보게 ห 되거든요. รืออย่างที่สองก็คือจะปัสสาวะบ่อย 그리고 세 번째는 음식을 자주 이제 많이 먹게 되거든요. ๆ แล้วอย่างที่สามคือจะกินอาหารบ่อยๆ และเยอะ 저는 뭐이 세 가지하고는 전혀 상관이 없는 거예요. ๆ แต่ 3 อย่างนี้ผมไม่ได้เป็นสักอย่างเลยครับ 저는 뭐 오줌도 자주 넣는 것도 아니고 ผมเนี่ยปัสสาวะก็ไม่ได้บ่อยๆนะครับ 물을 자주 마시는 것도 아니고 น้ำก็ไม่ได้ดื่มมากหรือบ่อย 음식은 많이 먹긴 해요. ๆ อาหารเนี่ยกินเยอะก็จริงนะครับ 왜냐면 너무 좋아하니까. เพราะชอบกินมากเลยครับเป็นคนชอบกิน 그렇다고 안 먹고 뭐 이걸 못 사는 건 아니에요. แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่กินแล้วอยู่ไม่ได้หรือทนไม่ได้ครับ 전혀 증상이 없다고 얘기하니까 เพราะผมบอกว่าผมไม่ได้มีอาการเหล่านั้นเลย 이제 선생님 나이가 65세가 됐는데 เขาก็มีอายุประมาณ 65 ครับ 이것은 그냥 당뇨가 아니라 เขาบอกว่าผมเนี่ยอายุ 65 แล้วบอกว่าไม่ใช่เบาหวานธรรมดา 노인성 당뇨로 갈 확률이 많습니다. แต่บอกว่าเป็นโรคเบาหวานของคนชราจะไปทางด้านนี้ 그러면서 이제 뭘 얘기해주면 당뇨병이 만약에 도지게 되면, 걸리게 되면 และเขาก็บอกว่าถ้าได้เป็นโรคเบาหวาน 당뇨병은 그냥 뭐 그 큰 문제가 안 되는 병인데 คือจริงๆแล้วโรคเบาหวานเนี่ยไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงหรือโรคใหญ่อะไร 그 당뇨병으로 인한 합병증이 문제가 된다는 거죠. แต่จะเป็นปัญหาที่โรคตามมาหลังจากที่เป็นโรคเบาหวานครับ 시력을 잃을 수도 있고 ก็อาจจะต้องได้รับก็คือบาดเจ็บสาหัส 혈관 질환에 문제가 돼서 หรือว่ามีปัญหาทางด้านเส้นเลือด 뇌경색이 올 수도 있고 จนสามารถที่จะทำให้เส้นเลือดในสมองมีปัญหา 심장에 문제가 돼서 หรือว่ามีปัญหาทางด้านหัวใจระบบหัวใจ 심근경색에 문제가 올 수 있고 แล้วก็มีปัญหาทางด้านโรคหัวใจก็มี 또 이제 제가 아는 우리 이 사역자들 중에 동역자들 중에 และคือในผู้รับใช้ที่ผมรู้จักเองนะครับ 당뇨병에 걸린 이후에 합병증에 걸려서 많이 고생하는 사람들도 많이 봤거든요. ได้เห็นคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็มีโรคติดตามมาตอนหลังครับ แล้วก็เป็นทุกข์เพราะโรคนี้เยอะมากเลยครับ 그러면서 의사 선생님이 뭐라고 얘기하냐면 และคุณหมอก็พูดว่า 살을 10kg를 빼라는 거예요. ต้องลดน้ำหนัก 10 กิโล 제가 80인데 ผมน้ำหนัก 70kg까지 빼라는 거죠. 80 ต้องลดถึง 70 ครับ 그리고 그 이야기를 듣고 이제 병원에서 나섰는데 หลังจากที่ได้ยินเรื่องนี้และออกมาจากโรงพยาบาล 제가 이제 결정을 해야 되는 거예요. ผมจะต้องตัดสินใจครับ 70kg를 만들 것이냐 จะทำให้น้ำหนักเป็น 70 กิโลหรือว่า 아니면 내 생각을 따라서 หรือว่าติดตามความคิดของผม 그냥 먹고 그냥 운동 안 하고 지낼 거냐 แล้วก็แค่กินและไม่ออกกำลังกายและอยู่อย่างนั้น 그냥 나 혼자 같으면 ถ้าผมอยู่คนเดียวนะครับ 그냥 지내도 되겠지만 ผมคงจะอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็ได้ครับ 저는 이제 아내도 있고 แต่ผมมีทั้งภรรยา 아이도 3명이 있고 มีลูกอยู่3 คน 손주도 있고 มีหลาน 제 아내가 옆에서 이야기를 하는 겁니다. ภรรยาผมก็พูดครับ 나 새로 시집가기 싫어. ฉันไม่อยากจะแต่งงานใหม่ 살 좀 빼. คุณลดน้ำหนักเถอะ 그래서 이제 제가 이제 그 사실을 한 달 전에 알았어요. 한 달 전에. แล้วผมไปรู้ความจริงนี้เมื่อ1 เดือนก่อนครับ 그러면서 제가 이제 의사한테 물어봤어요. แล้วผมก็ไปถามกับคุณหมอครับ 어떻게 하면 살을 뺄 수 있냐고 물어보니까 ไปถามว่าต้องทำยังไงถึงจะลดน้ำหนักได้ครับ 먹을 건 막 먹어도 됩니다. เรื่องกินเนี่ยกินได้ปกติกินเลยครับ 그런데 음식을 딱 먹고 나서 แต่หลังจากที่กินไปแล้ว
딱 30분만 แค่30 นาทีเท่านั้นครับ 시간을 주십시오. ขอเวลาแค่30 นาที 누구에게? 육체에게. กับอะไรครับกับร่างกาย 어떻게 시간을 주냐면 ให้เวลายังไงครับ 무조건 30분 동안은 막 걸어 다니든지 คือ 30 นาทีนั้นเนี่ยจะเดินอย่างเดียวก็ได้ 막 조깅을 하든지 หรือจะวิ่งเหยาะๆก็ได้ 딱 30분만 하면 된다. แค่ 30 นาทีก็พอ 아침 먹고 30분, หลังกินข้าวเช้า 30 นาที 점심 먹고 30 분 หลังกินข้าวเที่ยง 30 นาที 저녁 먹고 30분, หลังกินข้าวเย็น 30 นาที 자기 전에 30분. ก่อนนอน 30 นาที 그리고 먹는 건 그냥 드시라는 거예요. การกินเนี่ยกินได้ปกติเลยเขาพูดอย่างนี้ครับ 이건 안 좋으니까 먹지 말고 อ๋ออันนี้ไม่ดีห้ามกินนะ 저것도 ครั 안 บ 좋으니까 먹지 말고 อันโน้นก็ไม่ดีอย่ากินนะครับ 그런 얘기 하나도 안 하시고 เขาไม่พูดเรื่องนี้เลยครับ 그거 이제 걷든지 뛰든지 จะเดินหรือจะวิ่ง 제가 이제 그날 그 이야기를 듣고 이제 어딜 갔냐면 캄보디아 세계대회를 갔습니다. หลังจากที่ผมได้ยินเสร็จวันนั้นครับ หลังจากนั้นวันนั้นเนี่ยได้ไปเวิร์แคมป์ที่กัมพูชา 그 지난달이죠. คือ1 เดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับ 그 들었던 얘기가 안 빠져나가는 거예요. เรื่องที่ได้ยินจากหมอเนี่ยไม่ออกไปจากหัวของผมสักทีครับ 제가 사실은 좋아하는 것들이 굉장히 많은데 จริง ๆ มันมีสิ่งที่ผมชอบอยู่เยอะมากเลยครับ 특히 이제 목사님 따라서 이렇게 동남아시아 오면 โดยเฉพาะถ้าตามอาจารย์ไปตามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ 동남아시아에는 과일이 굉장히 풍성하잖아요. ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะมีผลไม้เยอะเลยครับ 두리안도 있고 มีทั้งทุเรียน 망고도 있고 มีทั้งมะม่วง 망고스틴도 있고 มีทั้งมังคุด 이 한국에는 그런 과일이 많지 않아요. 수입해서 오는 거기 때문에. แต่ที่เกาหลีจะมีไม่เยอะเพราะต้องนำเข้ามาครับ 근데 저는 그런 과일 굉장히 좋아하거든요. แต่ผมจะชอบผลไม้เหล่านี้มากเลยครับ 동남아시아 오면 이 말씀 듣는 것도 좋고 전하는 것도 좋지만 เมื่อมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ฟังพระคำก็ดีถอนพระคำก็ชอบเหมือนกันครับ 또 그 과일 먹는 맛도 있단 말이에요. แต่จะมีรสชาติที่ได้กินผลไม้เหล่านี้ด้วยครับ 그래서 제가 이제 동남아시아 그때 이제 캄보디아에 왔는데 และตอนนั้นผมไปที่กัมพูชา 그때 이제 한국에서 몇몇 사역자들이 같이 왔어요. ตอนนั้นก็มากับอาจารย์ทางเกาหลีด้วยก็หลายท่านอยู่เหมือนกันครับ 내가 운동을 좀 해야 되겠다 생각이 정해졌습니다. แล้วผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยต้องออก 그때부터 กำลัง 이제 กาย 의사 선생님의 이야기를 들었던 대로 แล้วสิ่งที่ผมได้ยินจากคุณหมอครับ 딱 지금 한 달 보름 정도를 뛰었어요. ผมก็เลยวิ่งมาประมาณ1 เดือนแล้วครับ 한 달 한 20일 된 것 같습니다. น่าจะประมาณ1 เดือน 20 วันบวกกับ20 วันนะครับ 근데 몸무게가 9kg가 빠진 거예요. และน้ำหนักลดไป 9 กิโลครับ 지금은 사람들이 저보고 뭐라 하냐면 ตอนนี้ผู้คนบอกกับผมว่า 아, 왜 이렇게 말랐냐는 거예요. เฮ้ยทำไมผอมจังเลย 나 괜찮은데? อ้าวผมก็ปกตินี่ 어디 아프냐 하더라고. เขาถามผมว่าป่วยเหรอ 나 괜찮다고. ไม่ผมปกติดี 그래서 저는 이제 9kg 뺐으니까 이제 자랑스럽게 병원에 가서 이야기했을까요, 안 했을까요? แล้วผมลดน้ำหนักไป 9 กิโลแล้วคิดว่าผมจะไปโรงพยาบาลแล้วไปบอกอย่างรู้สึกอกผายหลายพึงไหมครับ 가서 이제 제가 제가 9kg, 그때만 해도 7kg 뺐는데 7kg를 뺐다고. ณตอนนั้นที่ไปโรงพยาบาลณตอนนั้นเนี่ยผมลดไป 7 กิโลครับผมก็เลยบอกว่าไปลดไป7 กิโลแล้ว 그러면 예, 그만 빼도 되겠어요. 이러면 얼마나 좋겠어요? แล้วถ้าคุณหมอพูดว่าโอเคแล้วไม่ต้องลดแล้วไม่ต้องลดแล้วจะดีขนาดไหนครับ 60대로 빼야 된대. 69까지 빼야 된대요. เขาบอกว่าต้องลดมาเหลือประมาณ60 กว่า 69 ก็ได้ 60 กว่า ตัวเลข 60 ต้อง 60 그러니까 요번에 이제 미얀마 가서도 ครั้งนี้ตอนที่ไปพม่าเอง 열심히 뛰었어요. ก็ตั้งใจวิ่งใหญ่เลยครับ 밥 먹고 뛰고 กินข้าวเสร็จวิ่ง 점심 먹고 뛰고 กินข้าวเที่ยงเสร็จวิ่ง 저녁 먹고 뛰고 กินข้าวเย็นเสร็จวิ่ง 이제 집에 가면 이제 몇 킬로를 난가 모르겠습니다만은 ไม่รู้ว่าถ้ากลับเกาหลีไปครั้งนี้จะน้ำหนักเท่าไหร่ครับ 자 우리가 어떤 말을 내 마음에 받아들이느냐에 따라서 많은 게 달라질 수 있거든요.
สิ่งมากมายจะเปลี่ยนไปมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับคำอะไรเข้ามาในใจของเราครับ 요번에 이제 저도 이제 이 미얀마에서 박희진 목사님 말씀을 듣게 됐습니다. ครั้งนี้เองผมได้ฟังพระคำจากอาจารย์พักอีจี 우리 ครับที่พม่า 누가복음 2장 말씀을 한번 찾아보도록 하겠습니다. เราจะลองหาดูในพระคำลูกาบทที่2นะครับ 2장 41절 ในข้อที่ 42 นะครับ 41 44절까지 จนถึงข้อที่ 44 นะครับ 누가복음 2장 41절 44절 ตั้งแต่ข้อที่ 41 ถึง 44 นะครับผม ฝ่ายบิดามารดาเคยขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ในเทศกาลปัสกาทุกปี เมื่อพระกุมารมีพระชนม 12 พรรษา เขาทั้งหลายก็ขึ้นไปตามธรรมเนียมในเทศกาลนั้น เมื่อครบกำหนดวันเลี้ยงกันแล้ว ขณะกำลังกลับไป พระกุมารเยซูยังค้างอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม ฝ่ายบิดากับมารดาก็ไม่รู้ แต่เพราะเขาทั้งสองคิดว่าพระกุมารนั้นอยู่ในหมู่คนที่มาด้วยกัน เขาจึงเดินทางไปได้วันหนึ่ง และเริ่มหาพระกุมารในหมู่ญาติพี่น้อง และพวกคนที่รู้จักกัน 예, 이 이야기를 첫날 목사님 말씀을 전해 주셨어요. อาจารย์ได้สอนเรื่องนี้ในวันแรกครับ 요셉과 마리아가 유월절을 만나면서 에루살렘으로 가게 됐다. คือในช่วงเทศกาลปัสกาครับคือโยเซฟและมารีเนี่ยได้เข้าไปในธรรมเนียมครับ 그때 예수님의 나이는 12살 때였는데 ณตอนนั้นเนี่ยคืออายุของพระเยซูเนี่ยอายุ 12 ปี 그들이 이제 유월절 절기를 마치고 이제 집에 돌아오고 있을 때에 หลังจากจบธรรมเนียมปัสกานี้นะครับกำลังเดินทางกลับจากเยรูซาเล็ม 예수님은 에루살렘에 머물렀다라고 기록되어 있는데 แต่ในนี้บันทึกว่าพระเยซูยังค้างอยู่ในเยรูซาเล็ม 요셉과 마리아는 แต่โยเซฟและมารี 동행 중인 줄 알고 있더라. คิดว่ากำลังเดินทางกลับด้วยกัน 벌써 예수님을 잃어버렸는데 คือจริงๆแล้วได้ลืมพระเยซูไปตั้งนานแล้วครับ 그들은 여전히 동행 중인 줄 알고 있더라. แต่พวกเขายังคิดและรู้สึกว่ายังเดินทางมาด้วย 우리가 그렇게 신앙생활을 할 때가 너무너무 많은 거죠. มีหลายครั้งมากๆเลยครับที่พวกเราใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแบบนี้ครับ 자, 여기 이 성경 이 누가복음 이 2장 말씀을 제가 그날 들으면서 เมื่อตอนที่ผมได้ฟังพระคำตรงนี้ครับในลูกาบทที่2 나는 내가 구원을 받았으니까 ผมได้รับการชำระบาปแล้ว 내가 교회 안에 있으니까 และผมก็อยู่ในคริสตจักร 또 목사니까 และผมก็เป็นอาจารย์ด้วย 또 성경 말씀에 แล้วในพระคัมภีร์ 하나님 나를 영원히 버리지 않는다 함께 하신다 했으니까 พระเจ้าบอกว่าจะไม่ทิ้งผมไปตลอด และจะอยู่กับผมอยู่ตลอดครับ 그냥 막연하게 예수님이 나랑 동행하고 있을 거라고 생각을 할 때가 많은 거거든요. ก็เลยจะมีหลายครั้งเลยครับที่ผมคิดคร่าวๆว่าพระเยซูกำลังดำเนินกับผมอยู่ 이 동행한다는 말은 แต่คำว่าดำเนินนี้ 그냥 같이 걸어간다는 의미도 있지만 มันมีความหมายว่าเดินไปด้วยกันด้วยก็จริงครับ 예수님이 나를 통해서 나타나시고 แต่พระเยซูได้ปรากฏออกมาโดยผ่านทางผม 예수님이 나를 통해서 일하시고 และทำงานโดยผ่านทางผม 그 의미가 아주 강한 거죠. จะมีความหมายนี้ด้วยครับ 제가 이 말씀을 이렇게 들으면서 เมื่อตอนที่ผมได้ฟังพระคำตรงนี้ครับ 야 나뿐만 아니라 많은 사람들이 ไม่ใช่แค่ผมครับแต่คนมากมาย 신앙생활을 하면서 착각 속에 빠질 때가 굉장히 많겠구나 싶은 생각도 들었습니다. ผมรู้สึกว่าคงจะมีคนมากมายใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณและจมอยู่ในความคิดที่เข้าใจผิดแบบนี้ 여러분 사람들이 이 신앙의 착각 속에 들어가 버리면 เมื่อคนเข้าไปในความเข้าใจผิดในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแบบนี้ 가장 먼저 잃어버리는 게 자기라는 위치를 잃어버립니다. สิ่งแรกเลยที่จะสูญเสียก็คือตัวเองครับตำแหน่งของตัวเอง 사람은 하나님이 정해줬던 내 마음의 위치가 있거든요. คือจะมีตำแหน่งของคนแต่ละคนที่พระเจ้าทรงไว้ให้ครับ 그 위치를 잃어버릴 때 ตอนที่เราสูญเสียตำแหน่งจุดตรงนั้น 내가 하지 말아야 될 행동들을 마음대로 할 수 있게 되거든요. เราจะเริ่มกระทำในสิ่งที่เราไม่ควรกระทำตามใจของเราครับ 비행기를 조종하는 조종사들도
พวกคนขับเครื่องบินเองครับ 그 비행기 조종 훈련을 받으면서 ตอนที่พวกเขาได้รับการฝึกการขับเครื่องบิน 뭐 여러 가지 훈련을 받지만 แน่นอนว่าได้รับการฝึกหลายอย่างเลยครับ 그들이 계속해서 받는 훈련 중에 하나가 뭐냐면 แต่ว่าหนึ่งในการฝึกที่พวกเขารับเรื่อยๆก็คือ 이 비행기 조종을 하다 보면 자주 비행 착각에 걸릴 때가 많다 하더라고요. เมื่อตอนที่ขับเครื่องบินแล้วจะเกิดความเข้าใจผิดในการขับเกิดขึ้นบ่อยๆครับ 특히 이 이제 우리가 이제 민항기 이런 사람을 태워갖고 다니는 이런 비행기는 โดยเฉพาะพวกคือเครื่องบินที่ได้โดยสารคนครับ 보통 시속 한 700km에서 한 900km 정도로 이제 비행기를 운행을 합니다. คือโดยปกติแล้วจะบินในความเร็วประมาณ 700 ถึง 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 근데 이제 전쟁에 사용되는 전투기는 แต่ว่าพวกเครื่องบินรบครับที่ใช้ในการรบ 보통 2,000km에서 3,000km 정도로 이제 속도로 달리거든요. ปกติจะบินในความเร็วประมาณ 2,000 ถึง 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 그렇게 이제 달리다 보면 바다 위를 지나갈 때가 있대요. เมื่อตอนที่บินไปอย่างนั้นจะมีตอนที่บินบนทะเลครับ 그럼 이제 이 전투기는 그냥 슉 하고 지나가는 것만 하는 게 아니라 แล้วเครื่องบินรบมันไม่ใช่บินผ่านปุ๊บไปอย่างเดียวครับ 이제 돌기도 하고 회전도 하고 이제 여러 가지 이제 훈련을 받는 거죠. เพราะว่าเครื่องบินรบบางทีก็จะหมุนด้วยครับหมุนด้วยแล้วก็จะมีการฝึกหมุนอะไรอย่างเงี้ย 그러다 ครับ 보면 이제 하늘하고 이제 바다에 비친 하늘을 구분을 못할 때가 있다고 합니다. เพราะฉะนั้นจะมีตอนที่พวกเขาจะแยกแยะระหว่างท้องฟ้าและทะเลไม่ออกครับ 특히 이 야간에 이제 훈련을 나갈 때는 โดยเฉพาะตอนที่ได้รับการฝึกตอนกลางคืน 하늘에 떠 있는 하늘에서 우리가 하늘을 쳐다보고 보이는 별들을 볼 수 있는데 เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราจะเห็นดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า 이 별들이 바다에 그대로 거울처럼 비치기 때문에 แต่ว่าดาวนี้เนี่ยมันจะสะท้อนทางแสงก็คือโดยผ่านทางทะเลนี้ครับเหมือน 저게 กันเลยครับ 위에 떠 있는 게 하늘인지 밑에 있는 게 하늘인지 구분을 못하는 착각을 일으킬 때가 많대요. เพราะฉะนั้นจะเกิดความเข้าใจผิดครับว่าตกลงดาวที่ฉันเห็นบนข้างบนเนี่ยมันเป็นดาวที่มันอยู่บนฟ้าหรือมันสะท้อนเห็นในทะเล 그래서 이제 그들이 훈련받는 훈련 중에 하나가 แล้วจะมีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาได้รับการฝึกอย่างหนึ่งก็คือ 그런 자기도 모르는 사이에 그런 착각 속에 딱 빠졌을 때 เมื่อตอนที่พวกเขาจมอยู่ในความเข้าใจผิดโดยที่ไม่รู้ตัวแบบนี้ 계기판을 믿는 믿음을 갖는 훈련을 한다 하더라고요. ต้องฝึกในการเชื่อเรดาร์ครับ 그래서 내가 보는 느낌을 믿는 게 아니라 เพราะฉะนั้นจะไม่เชื่อในความรู้สึกที่รู้สึกณตอนนี้ของเรา 그 계기판을 보는 거죠. แต่จะไปดูพวกเครื่องวัดครับเรดาร์ครับ 그래서 이제 우리가 이제 이런 민항기나 이런 이제 비행기들은 사람을 나르는 비행기들은 อย่างพวกเครื่องบินโดยสารคนอะไรอย่างนี้ครับ 반드시 조종사를 2명을 태우게 돼 있대요. จะต้องให้มีคนขับ2 คนอยู่เสมอครับ 주 조종사가 있고 มีนักคนขับหลัก 부 조종사가 있고 และมีคนขับรองครับ 왜냐하면 비행 착각에 걸릴 수 있기 때문에 เพราะสามารถที่จะเป็นบินและเข้าใจผิดแบบนี้ครับ 조종사를 한 명 더 두어서 เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนขับอีกคนหนึ่งครับ 이제 이 조종하고 있는 사람 비행 착각에 걸리면 เพราะถ้าคนขับหลักเกิดความเข้าใจผิดในการขับ 그 사람을 내려놓고 ก็ให้คนนี้ออกมา 이제 또 다른 조종사가 하는 거죠. แล้วก็ให้รองกัปตันเนี่ยเป็นคนขับ 얼마 전에 한국에서 제트기 이제 그 훈련을 나갔던 군인이 เมื่อไม่นานมานี้ครับคือทหารที่ฝึกขับเครื่องบินรบครับ 제트기가 바다에 빠져서 죽는 일이 있었습니다. ได้จมลงทะเลและเสียชีวิต 그 원인을 찾아봤을 때 ตอนที่หาสาเหตุครับ 기체에는 아무 이상이 없었고 เครื่องบินไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรครับ 그래서 내린 결론이 아 조종사가 비행 착각에 빠져서 바다로 떨어졌구나. เขาก็เลยได้ตัดสินว่าอ๋อคนขับเกิดความเข้าใจผิดในการขับแล้วลงไปในทะเลนี่เอง 자 비행기를 조종하는 사람은 비행 착각에 걸릴 때가 많지만 คนที่ขับเครื่องบินจะมีหลายครั้งครับที่จะเกิดความเข้าใจผิดนี้ 우리가 เกิดขึ้น 하나님 앞에 신앙하는 우리들도 พวกเราที่ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณต่อหน้าพระเจ้าเอง 이 요셉과 마리아처럼 เหมือนกับโยเซฟและมารีนี้ครับ 신앙의 착각 속에 빠져 있을 때가 굉장히 많은 거죠. จะมีหลายครั้งครับที่เราจะจมเข้าไปในความเข้าใจผิดในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแบบนี้เยอะ 우리가 ครับ 이런 수양회를 통해서나
โดยผ่านทางงานอบรมแบบนี้ 평상시 우리가 말씀과 교제를 통해서 หรือว่าโดยผ่านทางพระคำและการสามัคคีธรรมในวันทั่วๆไป 지금 내 마음의 위치가 어디 있는지를 발견할 때 เมื่อตอนที่เราค้นพบตำแหน่งจิตใจของเรา 아, 내가 지금 내 마음의 위치가 여기에 있구나. อ๋อตำแหน่งจิตใจของเราของฉันตอนมันอยู่ตรงนี้นี่เอง 그래서 우리의 마음의 위치를 하나님이 기뻐하시는 마음의 위치로 우리가 옮겨져 가는 거거든요. และจิตใจของเราก็จะย้ายไปสู่พระเจ้านั่นเองครับ 오늘 읽었던 이 마태복음 18장 이야기도 그렇습니다. พระคำมัทธิวบทที่ 18 ที่เราอ่านในวันนี้เองก็เช่นเดียวกันครับ 이 사람이 1만 달란트 빚을 졌습니다. คนคนนี้เป็นหนี้ 10,000 ตะลันครับ 여러분 1만 달란트가 얼마나 큰 돈인 줄 아십니까? ทุกท่านรู้ไหมครับว่า 10,000 ตะลันนี้มันเยอะขนาดไหนครับ 이 1만 달란트라는 돈은 เงิน 10,000 ตะลันนี้ก็คือ 이것을 이제 데나리온으로 환산을 하면 ถ้าได้เปลี่ยนมาเป็นเดนาเรียนนะครับ 약 6천 데나리온 정도가 됩니다. 한 달란트가. 1 เดนาเรียนเท่ากับ 6,000 1 ตะลันเท่ากับ 6,000 เดนาเรียนครับ 여기 그 태국은 노동자 하루 노동을 나가면 하루 일당이 얼마인가 잘 모르겠네요. ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับประเทศไทยเนี่ยคือออกไปทำงาน1วันทำงานกรรมกร1วันแล้วได้รับเงินรายได้เท่าไหร่ครับ 건축하러 나갔을 때 ตอนที่ไปก่อสร้าง 몇 바트나 주는지 잘 모르겠어요. ไม่รู้ว่าให้ประมาณกี่บาทครับ 근데 한국은 แต่ที่เกาหลี 보통 한국 돈으로 20만 원 정도 줍니다. โดยปกติแล้วจะให้ประมาณ5,000 ครับ 태국 5,000 บาท 돈으로 제가 이제 환산을 해봤어요. ผมได้ลองคิดมาเป็นเงินไทยครับ 1만 달란트라는 돈이 얼마나 큰 돈인지를 환산을 해서 이제 찾아보니까 ลองหาดูว่าเงิน 10,000 ตารางนี้เนี่ยเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่ 이게 이제 2,156억 바트라카네요. 1만 달란트가 ก็บอกว่า 2,156억 바트. ประมาณ 2,600 ล้านบาทครับ 이건 내 일생 동안 수고하고 노력해서 갚을 수 있는 돈이 아니잖아요. คือเป็นเงินที่ต่อให้ผมทำงานตลอดชีวิตเนี่ยมันไม่สามารถคืนหนี้ได้ครับจ่ายหนี้ได้ครับ 어디 가서 그런 돈을 빌리는 것도 쉽지 않잖아요. แล้วการหาเงินเท่านี้จำนวนเท่านี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับ 근데 이 사람은 1만 달란트라는 빚을 지게 됐습니다. แต่คนนี้ได้มีหนี้ 10,000 ตารางครับ 근데 어느 날 이 임금이 이 1만 달란트를 탕감을 해주게 된 거죠. แต่วันหนึ่งเจ้าของครับกษัตริย์ได้ยกหนี้ให้ครับ 여러분 탕감을 받았을 때 기분이 얼마나 좋았을까요? เมื่อตอนที่ได้รับการยกหนี้จะรู้สึกอารมณ์ดีขนาดไหนครับ 야, 진짜 이 1만 달란트면 내 평생이 아니라 내 후손들까지 다 갚아도 갚을 수 없는 돈인데 เงิน 10,000 ตารางนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตลอดชีวิตของฉันหรอกตลอดชีวิตของลูกหลานยังคืนไม่หมดเลย 그 임금이 그 돈을 탕감해 줬으니까 แต่กษัตริย์ได้ยกหนี้ให้ 야, 그 임금을 사랑하는 마음이 아주 강했을 겁니다. คงจะมีใจที่รักกษัตริย์คนนี้อย่างมากพระราชาคนนี้อย่างมากเลยครับ 근데 이 1만 달란트 탕감을 받은 이 사람이 แต่คนนี้ที่ได้รับการยกหนี้ 10,000 ตาราง 이제 집에 이제 돌아오게 된 거죠. ได้กลับบ้านครับ 아마도 1만 달란트를 탕감을 받고 돌아오니까 기분이 얼마나 좋았을까요? เขาได้รับการยกหนี้ 10,000 ตารางและเขาจะอารมณ์ดีมากขนาดไหนครับ 내가 1만 달란트 빚진 자였는데 อ๋อจริงๆแล้วฉันเป็นคนที่เป็นหนี้ 임금이 내 10,000 ตาราง 빚을 탕감해 줬어. แต่พระราชาได้ยกหนี้ให้ 진짜 우리 임금 진짜 좋으신 อ๋อ 분이야. พระราชาของเราเป็นคนที่ดีมากเลย 자, 우리 임금은 믿을 만한 พระ 분이야. ราชาของเราเป็นคนน่าเชื่อถือ 그 임금을 향하여 좋은 마음이 많이 생겨날 거예요. คงจะมีจิตใจที่ดีเยอะแยะมากมายต่อพระราชา 그리고 이제 이 1만 달러를 탕감을 받고 이제 집에 돌아왔는데 แล้วหลังจากที่ได้รับการยกหนี้ 10,000 ตารางและกลับมาที่บ้าน 누가 지나가냐면 100데나리온을 빚진 동관이 지나가는 겁니다. และใครเดินผ่านมาครับ คนที่เป็นหนี้100 เดนาเรียนเดินผ่าน 그 100데나리온의 동관이 지나가니까 เมื่อตอนที่เป็นคนที่เป็นหนี้100 เดนาเรียนเดินผ่านเขา 그 사람을 이제 잡고 와가지고
ก็เลยไปจับเขามาครับ 야, 너 빚 갚아. นี่ใช้หนี้ฉันมาเดี๋ยวนี้ 너 빚을 갚아 빨리. เธอรีบใช้หนี้ฉันมาสิ 그러니까 그 동관이 그 이제 종 앞에 이제 딱 엎드리면서 ลูกหนี้คนนี้ก็ไปคุกเข่าต่อหน้าคนคนนี้ครับ 조금만 참아주세요. ขอทนรออีกสักแป๊บหนึ่ง 조금만 참아주세요. ขอทนรออีกสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ 이 100데나리온이라는 돈은 얼마만큼의 값어치가 있는 돈이냐면 100 เดนาเรียนมีค่าเท่ากับประมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับ 이때 시절에 한 데나리온은 일반 품삯 하루치 품삯이거든요. คือในสมัยนี้นะครับ1 เดนาเรียนเท่ากับการทำงาน1 วันรายได้1 วันครับ 100일 정도만 일을 하면 ทำงานประมาณสัก100 วัน 좀 자기가 아껴 써서 이제 조금 아껴 쓰고 그러면 한 150일 정도만 일을 하면 ถ้าเขาประหยัดในการใช้ก็คงจะต้องทำงานประมาณสัก150 วัน 아니면 길게 잡으면 한 200일만 일을 하면 หรืออย่างยาวเลยก็ประมาณ200 วัน 갚을 수 있는 돈이란 말이에요. เป็นเงินที่สามารถคืนได้ครับ 1만 달란트에 비해서는 아무것도 아닌 금액이죠. ถ้าเทียบกับ 10,000 ตารางถือว่าเป็น 근데 이 อะไรที่ 1만 น้อยมาก 달란트 ครับ 빚진 이 빚을 탕감받은 이 종이 แต่ว่าทาสคนนี้ครับที่เป็นหนี้ 10,000 ตาราง 그 사람을 잡아다가 ก็ไปจับคนนี้มาครับ 옥에 가둬버리는 거예요. ไปจับเข้าไปในคุก 이 이야기를 임금이 들은 거죠. แล้วเจ้าองค์นั้นก็ได้ยินครับ 자, 이게 어떤 이야기냐. นี่เป็นเรื่องอะไรครับ 우리가 이 1만 달란트 빚진 자처럼 살 때가 너무너무 많은 거예요. จะมีหลายครั้งมากเลยครับ ที่เราใช้ชีวิตเหมือนคนที่เป็นหนี้ 10,000 ตารางครับ 저는 2011년도에 마음이 어려워서 교회를 떠났습니다. ตอนปี 2011 ครับตอนนั้นจิตใจของผมยากลำบากและออกจากโบสถ์ 제가 사역을 하다가 이제 사역을 더 이상 못하고 이제 교회를 떠나게 됐어요. ตอนนั้นผมก็รับใช้พระเจ้าอยู่ครับเป็นอาจารย์ แต่ผมเนี่ยรู้สึก 제가 ไม่ไหว 2년 และออกจากโบสถ์ 6개월이라는 세월 동안 이제 직장 생활을 이제 하게 됐습니다. ตอนนั้นก็ออกไปทำงานในบริษัทเป็นเวลาประมาณ 2 ปี 6 เดือน 이제 그때는 제가 사역도 하지 않았고 ตอนนั้นเนี่ยคือผมก็ไม่ได้รับใช้พระเจ้าเลยครับ 또 이제 저희 교회도 잘 나가지 않았어요. แล้วไม่ค่อยไปโบสถ์ด้วยครับ 그냥 이제 세상에 나가서 이제 돈을 벌게 된 거죠. ก็เข้าไปสู่ทางโลกนี้แล้วไปหาเงินครับ 하나님이 2년 6개월이라는 세월 동안 제가 직장 생활을 하게 하면서 พระเจ้าทรงทำให้ผมเนี่ยไปทำงานในบริษัทเป็นเวลา 2 ปี 6 เดือนนั้น 하나님이 내가 어떤 사람인지를 하나 보여주기 시작했어요. พระเจ้าเริ่มให้เห็นว่าผมเป็นคนแบบไหนครับ 저는 사역자로 있었기 때문에 ผมอยู่เป็นผู้รับใช้ครับ 설교도 하고 ก็เลยเทศนาธรรมด้วย 또 이런저런 문제가 있어서 찾아올 때 และตอนที่มีผู้คนมาหาเพราะมีปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้ 교제도 해주고 ก็สามารถทำให้เขา 또 신앙에 약간의 문제가 발생하는 사람들을 만날 때 และเมื่อตอนที่ได้พบกับคนที่มีปัญหาในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 하나님의 말씀도 전해주고 สอนทั้งพระคำของพระเจ้า 그렇게 이제 지내다가 ผมอยู่มาอย่างนี้ครับ 제가 이제 직장을 잡게 되니까 และพอผมไปทำงาน 뭐 누가 저한테 교제 달라는 사람도 없고 ก็เลยไม่มีใครมาขอสามีธรรม 또 จากผม 말씀을 전해달라는 사람도 ไม่มีคนที่ 없고 มาขอสอนพระคำจากผม 그리고 이제 바깥에 나가니까 이제 직장을 다니다 보니까 แล้วก็ไปทำงานครับ 뭐 시간도 많지 않고 ก็เวลาก็ไม่เยอะด้วยครับ 그러다 보니까 이제 성경도 안 읽게 되고 ก็ทำให้ไม่อ่านพระคัมภีร์ 뭐 기도도 안 하고 ไม่อธิษฐาน 그렇게 이제 2년 6개월을 보내게 됐습니다. ใช้เวลาแบบนั้นไปประมาณ2 ปี 6 เดือนครับ 근데 2년 6개월 동안 제가 그 밖에서 직장을 다니면서 있으면서 ตอนที่ผมทำงานอยู่แบบนั้นครับเป็นเวลา2 ปี 6 เดือน 하나님이 나를 너무 부끄럽게 해주셨어요. พระเจ้าทรงทำให้ผมเนี่ยอับอายมากเลยครับ 저는 똑같은 저였는데 จริงๆแล้วผมก็เป็นตัวผมที่เหมือนเดิมนะครับ 내가 교회를 밖을 딱 떠나면서부터 ตั้งแต่ตอนที่ผมออกจากโบสถ์ไป 하나님이 나에게 가르쳐 준 게 สิ่งที่พระเจ้าทรงสอนกับผมก็คือ 가장 못난 사람이었거든. เป็นให้ผมเป็นคนที่แย่ที่สุดเลยครับ 저는 내가 사역자로 있었기 때문에 แต่ผมเคยเป็นผู้รับใช้ครับ 말씀을 전하는 사람이었기 เป็นคน 때문에 สอนพระค
또 교제를 해주던 사람이기 แล้ว 때문에 ก็เป็นคนที่สามารถที่ทำให้คนอื่น 나는 내가 괜찮은 사람인 줄 착각하고 있었거든. ผมก็เลยเข้าใจผิดว่าผมเป็นคนที่โอเค 내가 괜찮은 사람인 줄 착각했어요. ผมเข้าใจผิดว่าผมเป็นคนที่โอเคครับ 왜냐면 늘 성경을 보고 เพราะผมอ่านพระคัมภีร์อยู่เสมอ 또 기도하고 และอธิษฐาน 말씀 전하고 และสอนพระค 전도하고 ำและเผยแพร่ 밖에 나가서 집회하고 ออกไปข้างนอกไปจัดงานอบรม 제가 중국에서 8년을 살았는데 ผมใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศจีน 8 ปีครับ 집에 있어 본 적이 거의 없어요. ผมแทบไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยครับ 늘 시골 교회들 찾아다니면서 집회하고 จะไปที่โบสถ์ต่างจังหวัดไปจัดงานอบรมอยู่เสมอ 복음 전하고 ไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그러니까 내가 복음을 위한 사람인 줄 착각하고 있었어요. ผมก็เลยเข้าใจผิดว่าผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 때로는 이 사람을 향하여 บางทีกับคนคนหนึ่ง 야 성경 좀 읽어. นี่เธออ่านพระคัมภีร์หน่อยสิ 또 기도 안 하지. เธอไม่อธิษฐานใช่ไหม 나는 내가 괜찮은 사람인 줄 아니까 เพราะผมคิดว่าผมเป็นคนที่โอเค ก็เลยตัดสิน 누구처럼 เหมือนกับใครครับ 1만 달란트 빚진 사람처럼. คนที่เป็นหนี้10,000 ตาลัน 근데 교회를 떠나고 나니까 แต่ออกจากโบสถ์ครับ 아무것도 없는 거예요. แล้วไม่มีอะไรเลยครับ 말씀 깨달아지는 것도 없는 거예요. ไม่มีพระคำที่เข้าใจด้วยครับ 그리고 이제 형제 자매들을 보니까 แล้วเมื่อดู brother sister 야, 이 사람들은 싫으나 좋으나 교회에 있잖아요. คนเหล่านี้เนี่ยคือเพราะชีวิตจิตวิญญาณดีก็เลยอยู่ในโบสถ์ 그렇죠? ถูกไหมครับ 아닌가요? ไม่ใช่หรอกครับ 수양이 오락하면 막 다 오잖아요. พอบอกให้มางานอบรมก็มากันหมดเลยครับ 싫으나 좋으나 오잖아요. 싫으나 좋으나 오잖아요. จะชอบหรือไม่ชอบก็มาถูกไหมครับ 근데 저는 교회 떠나서 2년 반 동안 แต่หลังจากที่ผมออกจากโบสถ์เป็นเวลา2 ปีครึ่ง 수양에 한 번도 안 갔어요. ไม่เคยไปงานอบรมสักครั้งเลยครับ 11조도 한 번도 안 했어요. แล้วก็ไม่เคยถวายเงิน10 รถสักครั้งเลยครับ 하나님 그때 저한테 보여준 게 바로 뭐냐면 ตอนนั้นที่พระเจ้าได้ผมเห็นก็คือ 가장 악하고 เป็นคนที่ชั่วที่สุด 가장 추하고 เป็นคนที่ 가장 믿음 없고 สกปรกที่สุด และไม่มีความเชื่อที่สุด 가장 못난 인간이 나였다는 사실이었어요. และมนุษย์ที่ด้อยที่สุดก็คือผมเองครับ 아, 다른 사람이 아니라 อ๋อไม่ใช่คนอื่น 내가 가장 악한 사람이었구나. แต่ผมเป็นคนที่ชั่วร้ายที่สุด 내가 교회 안에서 입은 은혜로 인해서 แต่เพราะพระคุณที่ผมได้รับในคริสตจักร 제가 목사 된 것도 ผมอยู่เป็นอาจารย์ 제가 설교하는 이 시간도 และพวกชั่วโมงที่ผมสอนพระค 교회에서 세워져서 입은 은혜잖아요. ำเป็นพระคุณที่ได้รับเพราะคริสตจักรตั้งผมไว้วันนั้น 어제는 저기 이제 태국에 오니까 อย่างเมื่อวานพอผมมาที่ประเทศไท 이제 ย 목사님 따라서 같이 오니까 พอตามอาจารย์มา 망고스틴을 막 이만큼 사다가 놓으셨더라고요. ซื้อมังคุดไว้กองโอ้โหเยอะมากเลยครับ 근데 이제 앞에서 이제 박희진 목사님 드시는데 แล้วอาจารย์พักเยจินก็กำลังทานอยู่ข้างหน้า 저는 막 무조건 까먹었거든요. แล้วผมเนี่ยจะกินอย่างเดียวเลยครับกิน 보니까 이만큼 쌓여 있는 거죠. และมันก็เลยเปลือกมันก็เลยกองเท่านี้เลยครับ 제가 교회 떠나서 태국에 오면 ถ้าผมออกจากโบสถ์และมาประเทศไทย 망고스틴 누가 주겠어요? ใครจะให้มังคุดกับผมล่ะครับ 다 내가 사 먹어야지. ผมต้องซื้อกินเองสิครับ 그렇죠? ถูกไหมครับ 내가 입은 은혜가 교회로 말미암아 입었던 은혜인데 จริงๆพระคุณที่ผมได้รับโดยผ่านทางคริสตจักร 내가 신앙 착각 속에 빠져 있었던 거죠. แต่ผมจมอยู่ในความเข้าใจผิดฝ่ายจิตวิญญาณครับ 저는 1만 달란트 빚진 자처럼 인생을 살아왔습니다. ผมได้ใช้ชีวิตมาเหมือนคนเป็นหนี้10,000 ตาลันครับ 그러다 보니까 뭐 하냐면 ก็เลยเป็นไงครับ 100데나리온 빚진 자가 딱 보이면 เมื่อเห็นคนที่เป็นหนี้100 ดินาเรียน 너 이리 와! เธอมาเนี่ยเดี๋ยวนี้
그렇게 2년 6개월을 하나님이 저를 밖에서 있게 하면서 พระเจ้าทรงให้ผมอยู่แบบนี้ข้างนอกเป็นเวลา2 ปี 6 เดือน 나라는 사람을 보여주기 시작한 거예요. แล้วเริ่มได้เห็นคนที่เรียกว่าตัวผมนี้ครับ 얼마나 악하고 ชั่วมากขนาดไหน 얼마나 더럽고 โสโปรกมากขนาดไหน 아무것도 아닌 인간. แล้วไม่มีอะไรเลย 그게 보일 때 이제 박옥수 목사님이 전화하셨더라고요. เมื่อเริ่มมองเห็นอาจารย์พักโทรมาครับ 그래서 제가 이제 다시 이제 은혜를 입어서 사역의 길을 갔습니다. ผมก็เลยได้พระคุณอีกครั้งหนึ่งและมาเป็นผู้รับใช้อีกครั้ง 그 사역의 길을 다시 왔는데 มาเป็นผู้รับใช้ครับ 저는 이 마음이 유지될 줄 알았어요. ผมคิดว่าจิตใจนี้มันคงจะยังคงที่ครับ 근데 แต่ว่า 그것 또한 신앙 착각이었단 말이에요. นั่นเองก็เป็นความเข้าใจผิดฝ่ายจิตวิญญาณครับ 와가지고 한 1년은 이 마음이 유지되는 것 같더라고요. คือตอนกลับมาประมาณ1 ปี ผมรู้สึกว่าจิตใจนี้เนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมคงที่ครับ 근데 6개월이 지나고 แต่เมื่อเวลาผ่านไปอีก6 เดือน 1년이 지나고 ไปอีก1 ปี 3년이 ไป 지나고 3 ปี 또다시 내가 신앙 착각 속에 빠질 때가 너무 많은 거죠. มีตอนที่ผมจมอยู่ในความเข้าใจผิดฝ่ายจิตวิญญาณเยอะมากครับ 근데 내가 이 신앙 착각 속에서 나오고 싶다 해서 나와지는 게 아니더라고요. แต่มันไม่ใช่ว่าผมอยากออกมาจากความเข้าใจผิดฝ่ายชีวิตจิตวิญญาณนี้ และจะออกมาด้วยตัวเองได้ครับ 여러분 이 1만 달란트 빚진 자가 자기도 그러고 싶지는 않았을 거예요. คนที่เป็นหนี้10,000 ตารางคนนี้เอง ตัวเขาเองก็คงไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันครับ 자기라고 100대너리 빚진 자를 향하여 옥에 가두고 싶지는 않았을 거예요. ตัวเขาเองก็คงไม่ได้อยากจะไปจับคนที่เป็นหนี้100เดือนเข้าคุกหรอกครับ 그렇죠? ถูกไหมครับ 근데 แต่ว่า 스스로는 안 되는 거예요. ด้วยตัวเองมันไม่ได้ครับ 내 앞에 누가 있어야 되냐면 แต่ต้องมีใครอยู่ข้างหน้าเราครับ 나를 이끌고 나를 가르쳐주고 하는 예수님도 있어야 되지만 ต้องมีแน่นอนว่าต้องมีพระเยซูที่คอยนำเราและสอนเราครับ 교회가 있어야 되고 ต้องมีคริสตจักร 내 앞선 종이 있어야 되는 ต้องมีผู้รับใช้ที่อยู่ข้างหน้าเรา 그래서 내가 그에게 들려지는 말씀을 들을 때 และเมื่อตอนที่เราได้ฟังพระคำที่ได้ยิน 아, 내가 또다시 신앙 착각 속에 빠져 있구나. อ๋อผมจมอยู่ในความเข้าใจผิดทางฝ่ายจิตวิญญาณอีกแล้วเหรอ 이거 바로 이 3일간 미얀마에서 집회를 제가 참석하고 같이 왔는데 ตอนที่ผมเข้าร่วมงานอบรมที่ประเทศเมียนมาเป็นเวลา3 วัน 그 집회의 말씀 시간이 너무너무 좋았어요. แล้วชั่วโมง3 วันที่ได้ยินฟังพระคำรู้สึกดีมากเลยครับ 누가복음에 나오는 그 말씀. พระคำที่อยู่ในพระคำลูกา 야, 이 요셉과 마리아는 โยเซฟและมารี 예수님과 동행 중인 줄 착각하고 있었구나. กำลังเข้าใจผิดว่ากำลังเดินทางกลับพร้อมกับพระเยซูนี่เอง 그래서 집에 막 내려오고 있는 거죠. และกำลังเดินทางกลับบ้านกันอยู่ครับ 근데 스스로 그게 안 보이는 거예요. แต่มองไม่เห็นด้วยตัวเองครับ 우리가 말씀을 읽고 เมื่อตอนที่เราอ่านพระค 말씀을 들어야 되는 이유가 있다면 ำและฟังพระค 이 말씀은 우리의 마음의 위치를 가르쳐 주는 거예요. ำถ้ามันมีสาเหตุที่ต้องทำอย่างนั้น พระคำนี้สอน 내 마음의 마음의 위치를 가르쳐 주는 거예요. สอนตำแหน่งในจิตใจของเราครับ 다른 사람의 마음의 위치를 가르쳐 주는 게 아니라 ไม่ใช่สอนตำแหน่งจิตใจของคนอื่นนะครับ 내 마음의 위치가 어디 있는지를 가르쳐 주는 거예요. แต่จะสอนตำแหน่งจิตใจของตัวเราว่าตัวเราอยู่ตรงไหนครับ 저는 이곳에 오니까 저보고 새벽에 3번 말씀을 전하라 하더라고요. พอผมมาที่นี่บอกให้ผมสอนพระคำตอนเช้ามืด3 ครั้งครับ 그래서 제가 새벽에 어떤 이야기를 할까 하고 생각을 해봤습니다. ผมก็เลยลองคิดดูครับว่าช่วงเช้ามืดนี้จะพูด 우리가 เรื่อง 어제 อะไร 저녁에도 ดี 우리가 당시 종의 말씀을 이렇게 들었는데 เมื่อวานเราก็ได้ฟังพระคำของผู้รับใช้ไปครับ 새벽에는 제 간증도 좀 하고 แต่ตอนเช้าก็ให้คำพยานเรื่องของผม 또 บ้า 제가 ง 신앙생활을 해가면서 แล้วตอนที่ผมใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 내 마음의 위치가 어떻게 움직였는지 ตำแหน่งจิตใจของผมเนี่ยมันเคลื่อนย้าย 그런 ไปอย่างไร 부분을 이야기를 좀 해야 되겠다 싶은 생각이 들었습니다. ก็เกิดจิตใจว่าจะพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า 이 1만 달란트 빚진 자도 그러고 싶지 않았을 건데 เพราะคนที่เป็นหนี้10,000 ตารางเขาเองก็ไม่จะเป็นอย่าง 자기도 นี้ครับ 모르게 끌려가는 거죠. แต่ถูกลากไปโดยที่ไม่รู้ตัวแบบนี้ครับ 만약에 이 1만 달란트 빚진 자에게 ถ้าคนที่เป็นหนี้10,000 ตาราง
교회가 있고 มีคริสตจักร 종이 있었다면 มีผู้รับใช้ 여러분 열왕기하 5장 하나만 잠깐 찾아보고 마무리하도록 하겠습니다. จะขอไปดูในสองพงศ์กษัตริย์แป๊บหนึ่งก่อนจะจบนะครับ 여러분 열왕기하 5장에는 누가 나오죠? ในสองพงศ์กษัตริย์บทที่ 5 มีใครนะครับ 나만 장군이라는 사람이 나옵니다. จะมีผู้บัญชาการคนหนึ่งที่ชื่อว่านามาน 이 나만 장군은 문둥병 환자였습니다. นามานเป็นคนโรคเรื้อนครับ 그렇죠? ถูกไหมครับ 그래서 이 문둥병을 고치기 위해서 이스라엘을 찾아갑니다. และเพื่อจะรักษาโรคเรื้อนเนี่ยต้อง 그리고 ไปที่อิสราเอล 하나님의 종인 엘리사를 만납니다. แล้วไปพบกับผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ชื่อว่าเอลิชา 그래서 그 엘리사 앞에 이 나만 장군이 이제 서게 됩니다. แล้วผู้บัญชาการนามานได้ยืนอยู่ต่อหน้าเอลิชา 그때 이제 엘리사의 시종이었던 이제 시종이 나와서 이야기를 하죠. แต่ณตอนนั้นคนใช้ของเอลิชาได้ออกมาพูดครับ 자, 우리 5장 10절을 보겠습니다. จะดูในบทที่ 5 ข้อที่ 10 นะครับ เอลิชาก็ส่งผู้สื่อสารมาเรียนท่านว่า ขอจงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง และเนื้อของท่านจะกลับคืนเป็นอย่างเดิมและท่านจะสะอาด 예. 엘리사의 사자가 가서 이제 나만 장군에게 이야기를 합니다. คือคนใช้ของเอลิชามาพูดกับผู้บัญชาการนามาน 요단강에 몸을 7번 씻으라 내 살이 여전하여 깨끗해질 거다. ไปล้างตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งและเนื้อจะกลับคืนเป็นปกติ 근데 이 이야기를 듣고 나만이 어떤 현상이 일어났냐면 แต่หลังจากที่ได้ยินคำนี้ไปอาการของนามานเป็นไงครับ 11절 보겠습니다. ดูในข้อที่ 11 นะครับ 나만이 노하여 물러가며 가로되 이렇게 했어요. ได้บันทึกว่า แต่นามานก็โกรธและไปเสียบ่นว่า 그 이야기를 듣고 나만이 화가 막 일어난 겁니다. หลังจากที่ได้ยินประโยคนี้นามานโมโหมากเลยครับ 나보고 저 요단강에 들어가서 7번 물에 잠궈 나오라 이 말이야. เขาบอกให้ฉันเข้าไปในแม่น้ำจอร์แดนนั้น7 ครั้งเนี่ยนะ 화가 너무 많이 났어요. โมโหมากเลยครับ 그리고 집으로 돌아가려고 합니다. และกำลังจะเดินทางกลับบ้านครับ 자, 근데 13절. และในข้อที่ 13 ครับ แต่พวกข้าราชการของท่านเข้ามาใกล้และเรียนท่านว่า คุณพ่อของข้าพเจ้า ถ้าท่านผู้เผยพระวจนะจะสั่งให้ท่านกระทำสิ่งใหญ่โตประการหนึ่ง ท่านจะไม่กระทำหรือ ถ้าเช่นนั้นเมื่อท่านผู้เผยพระวจนะกล่าวแก่ท่านว่าจงไปล้างและสะอาดเถิดควรท่านจะทำยิ่งขึ้นเท่าใด 여기 보면 뭐라고 돼 있냐면 ในนี้บันทึกว่าอะไรครับ 나만 장군은 집으로 돌아가려고 이제 출발해 갑니다. คือผู้บัญชาการนามานกำลังออกเดินทางกลับบ้านครับ 그때 누가 ตอน 나타났냐면 นั้นใครมาครับ 그 종들이 나왔다고 돼 있습니다. พวกข้าราชการของเขามาหามาใกล้ 자기는 자기를 볼 수 없었는데 คือตัวเองมองไม่เห็นตัวเองครับ 그 종들이 나온 거예요. แต่พวกข้าราชการออกมา 아니, 당신 문둥병 고치러 온 거 아니냐? นี่ท่านมารักษาโรคเรื้อนไม่ใช่เหรอ 아니 선지자가 당신 보고 이거보다 훨씬 큰 일을 알았게도 당신이 했을 거 아니냐? ถ้าผู้เผยพระวจนะผู้ที่ทำงานใหญ่ยิ่งกว่านี้ท่านก็คงจะทำไม่ใช่เหรอ 자, 요단강에 7번 물 담그는 게 뭐가 그리 어렵냐? แล้วการล้างตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งมันยากตรงไหนล่ะท่าน 그런 의미죠. มีความหมายอย่างนี้ถูกไหมครับ 그때 나만 장군은 자기를 보게 됩니다. ตอนนั้นผู้บัญชาการนามานได้มองเห็นตัวเองครับ 그렇지. ใช่ 내가 문둥병자지. ฉันเป็นคนโรคเรื้อนนี่ 그래서 그때 요단강에 들어가게 되죠. ตอนนั้นก็เลยเข้าไปในแม่น้ำจอร์แดนครับ 여러분 우리가 신앙생활을 할 때 ทุกท่านครับตอนที่เราใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 자기 자신을 정확하게 알면 ถ้ารู้ตัวเองอย่างชัดเจน 나에겐 인도자가 필요하다는 사실을 알게 됩니다. จะรู้ความจริงว่าฉันต้องมีผู้น 그리고 그 인도자와 나와의 관계가 어떻게 되는지를 보게 됩니다. ำและจะเห็นว่าตัวเองกับผู้รับใช้มีคน 여러분 นำนั้น 이 มีความสัม 세상에 พันธ์กัน 가장 ยังไง 행복한 사람은 คนที่มีความสุขที่สุดในโลกก็คือ 사람마다 다 생각이 다르겠지만 คนทุกคนคงจะมีความคิดที่แตกต่าง 어떤 사람은 돈이 많아야 행복하다는 사람도 있을 수 คน 있고 บางคนมีความคิดว่าต้องมีเงินเยอะถึงจะมีความ 어떤 สุข 사람은 권력을 잡아야 행복하다는 사람이 있을 수 있지만 คนบางคนอาจจะคิดว่าต้องมีอำนาจครับถึงจะมีความสุข 저는 이렇게 생각합니다.
แต่ผมจะคิดอย่างนี้ครับ 이 세상에 가장 행복한 사람은 คนที่มีความสุขที่สุดในโลกนี้ 나라는 사람이 어떤 사람인지를 발견한 사람이고 คือคนที่ค้นพบว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน 두 번째는 และอย่างที่สองก็คือ 나를 위하여 준비해 두신 교회가 있는 사람이고 เป็นคนที่มีคริสตจักรที่ได้จัดเตรียมมาให้เรา 나를 위하여 준비해 두신 종이 있는 사람이 가장 복된 사람이라고 생각을 합니다. และมีผู้รับใช้ที่ได้เตรียมมาให้เรา เป็นคน 제가 ที่มี 교회를 ความสุขที่ 떠나서 สุด 2년 6개월 동안 직장을 다닐 때 ตอนที่ผมออกจากโบสถ์และทำงานเป็นเวลา2 ปี 6 เดือน 너무너무 어려웠을 때 ตอนนั้นรู้สึกลำบากใจมากเลยครับ 야, 내가 이제 더 이상은 못 버티겠구나. อ๋อผมทนต่อไปไม่ไหวแล้ว 내가 너무너무 악한 사람이에요. ผมเป็นคนที่ชั่วร้ายมากเลย 이런 사람은 더 이상 사역을 하면 안 되겠구나. คนแบบนี้ไม่สมควรที่จะเป็นผู้รับใช้อีกต่อไป 그리고 이제 더 이상 이제 버틸 힘이 없었을 때 แล้วเมื่อตอนที่ไม่มีแรงจะทนได้อีกต่อไป 박옥수 목사님이 전화를 해주신 거예요. อาจารย์พาร์คโทรมาพอดีครับ 너 นี่เธอ 서울에 올라와라. ขึ้นมาที่กรุงโซล 제가 올라갔을까요? 안 올라갔어요? คิดว่าผมจะไปไหมครับ 올라갔죠. ไปครับ 그 이후에 이제 목사님이 다시 저를 이끌어줘서 หลังจากนั้นอาจารย์ก็จงนำผมอีกครั้งหนึ่ง 이제 태국에까지 이렇게 이제 오게 된 겁니다. จนมาถึงที่ประเทศไทยตรงนี้ครับ 여러분들도 행복한 신앙이 되어졌으면 좋겠고 ทุกท่านเองอยากจะให้เป็นชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่มีความ 이번 สุข 수양회를 통해서 และโดยผ่านทางงานอบรมครั้ง 또 นี้ 이제 목사님 말씀 이래 들으면서 ได้ฟังพระคำจากอาจารย์ด้วย 여러분들도 많이 행복해져서 집에 가셨으면 좋겠습니다. แล้วอยากให้ทุกท่านได้มีความสุขมากๆกลับไปที่บ้าน 부족한 ครับ 부분은 내일 새벽에 이어서 하도록 하겠습니다. ส่วนที่ยังพูดไม่หมดก็จะพูดต่อในพรุ่งนี้ 제가 기도 เช้า 한번 นะครับ 하겠습니다. จะขออธิษฐานนะครับ ผมขออธิษฐาน 살아계신 하나님 참 주님 앞에 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดามากครับ 우리를 복되게 이끄실 주님께 감사하고 ขอบคุณพระองค์ที่ทรงจุงนำเราอย่าง 우리가 พอ 어떤 사람인지를 가르쳐 주시고 ทรงสอนว่าเราเป็นคนแบบไหน 또한 우리를 그냥 내어버려 두시는 게 아니라 และไม่ได้ปล่อยเราไว้เฉย 교회를 허락해 주셨고 ๆ แต่ทรงให้โบสถ์กับคริสต 또 จักรกับเรา 믿음의 종들을 앞서 세워서 และทรงตั้งผู้รับใช้แห่งความเชื่ออยู่ 우리로 หน้าเรา 이끌어 주시는 주님 앞에 감사를 드립니다. และขอบคุณพระองค์ที่ทรงจุงนำแบบ 하나님 นี้ครับ 시작된 수양회 속에 하나님 함께 해주시고 พระเจ้าทรงอยู่ในงานอบรมนี้ที่ 매 ได้เริ่ม 시간마다 들려지는 당신의 종의 음성 속에 우리가 행복해졌으면 좋겠고 ก็ขอให้เราได้มีความสุขต่อพระคำแต่ละชั่ว 이곳에 โมงที่ 있는 เราได้ฟัง 모든 형제 자매들의 마음에도 동일한 행복이 흘러 들어갔으면 좋겠습니다. แล้วขอให้ความสุขนี้ไหลเข้าไปสู่สมาชิกพี่น้อง 이번에 ของ 열려지는 เรา 이 ด้วยครับ 수양회를 마음껏 축복하시고 ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรงานอบรมเป็นเต็มที่ 주님의 축사가 넘치게 되길 바랍니다. แล้ว ก็มีพระพรของพระ 오늘 เจ้าเต็ม 하루를 เปี่ยม 주신 ล้นครับ 주님께 영광을 돌립니다. ขอสรรเสริญ 예수님의 พระเจ้า 이름으로 นี้ครับ 기도드리옵나이다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน 아침 식사 맛있게 하십시오. ทานข้าวเช้าให้อร่อยนะครับ